สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับการ reaction นะครับผม official trailer นะครับผมของ4 minutes นั่นเองก็วันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมงานนะฮะเป็นร่วมงานของทาง The Beyond Cloud The Next Altitude นะครับผมแต่ก็กลับมาก่อนเพราะว่าไม่อยากร่วมงานตรง first minute เพราะกลัวว่าจะเห็นอะไรแพรมๆออกมาก่อนเพราะตั้งใจจะมา react trailer ตัวนี้แบบไม่ได้ดูสปอยอะไรมาก่อนนะครับผมก็เลยคิดว่ากลับมาดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาตั้งใจดูอันนี้แทนเพราะถ้าอยู่ในงานต่อไปถึงเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นแน่นอนว่าตัวอย่างในงานเขาเปิดเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลในงานนะครับว่าในงานเขามีการพูดเรื่องอะไรกันหรือว่าเขามีอะไรกันแบบว่าเหมือนกับแบบชื่อตัวละครเป็นชื่อว่าอะไรนะครับในนั้นซึ่งทางค่ายก็ยังไม่ได้ส่งซิปโนซิปให้พี่แฮมนะฮะเพราะก็ตอนนี้ก็จะไม่รู้เลยว่าตัวคนนี้เล่นเป็นตัวละครอะไรบ้างรู้สึกว่าจะรู้แค่ชื่อพระเอกกับอย่างเดียวก็คือชื่อไทม์กับเกรดประมาณนี้นะฮะที่รู้ตัวอื่นๆพี่แฮมไม่รู้เลยนะครับผมก็ถ้าใครรู้หรือใครได้ฟังในงานก็มาบอกในคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมพี่แฮมอาจจะไม่รู้ชื่อเนาะแต่จะรู้ว่ามีใครเล่นบ้างอันนี้รู้นะครับผมว่าพอได้ข้อมูลคร่าวๆเหมือนกันตอนที่ร่วมงาน The Next Altitude ก็มีการคุยกับทีมงานก็ได้ข้อมูลคร่าวๆเหมือนกันแต่ยังไม่รู้ชื่อตัวละครนั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกับว่า4 minutes เนี่ยมีใครบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยพี่ปอนกฤษเขาบอกไว้แล้วว่าอยากให้ชอบทุกคนเนี่ยชอบมาวิเคราะห์กันชอบไปอ่านของคนนู้นได้เดี๋ยว ATS Channel จัดให้นะฮะเรามันสายวิเคราะห์อยู่แล้ววิแค่แกะเกาเนี่ยเราถนัดเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันไปพร้อมๆกันเลยว่าเรื่องมันเป็นยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆที่รู้มาเนี่ยก่อนที่จะมา react trailer ตัวเนี้ยเมื่อกี้ขับรถกลับมานะครับผมก็มีการปล่อยเพลงชื่อที่เป็นเพลงประกอบมาชื่อเพลงว่าล้างของพี่ปานธนพรนะครับผมก็เลยได้เข้าไปลองฟังเพลงล้างมาแล้วนะฮะก็ใครยังไม่ฟังเราไปฟังเพลงล้างใน Beyond Cloud ได้ครับเขาปล่อยออกมาแล้วเป็นออดิโอซึ่งตัวเพลงล้างเนี่ยตอนที่ฟังเนื้อเพลงรู้สึกแบบเฮ้ยนี่มันไม่ใช่4 minutesที่ฉันคิดไว้อะมันเป็นฟีลลิ่งแบบเนื้อเพลงมันเหมือนกับแบบเล่นชู้มีการเหมือนกับแบบจะล้างแค้นคนที่เคยทำลายฉันเหมือนเลี้ยงงูพิษเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วไอ้งูพิษมันหักหลังก็เลยต้องแบบว่ากำจัดไอ้งูพิษนี้ทิ้งต้องล้างบางมันซะฟีลลิ่งแบบนั้นต้องทำลายล้างมันซะถ้าแกกลับมาถ้าคนรักเก่ากลับมาหรือคนที่ทำร้ายใจฉันกลับมาฉันจะทำลายมันซะมันฟีลลิ่งเพลงมันเหมือนฟีลลิ่งแบบมันเหมือนแบบเล่นชู้เมโลดราม่านิดๆอ่ะก็เลยงงว่าตกลงตัวอย่างที่จะเห็นต่อไปนี้มันคืออะไรกันแน่เพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบไม่ใช่สไตล์หมอแซมคือคนเขียนบทอะนะว่าปกติหมอแซมเขาจะเขียนความเป็นไซไฟนิดนึงมีความเป็นแบบสืบสวนสอบสวนมีความเป็นแบบถึงจะมีความแบบบทพลิกไปพลิกมาแต่ก็จะมีความเป็นไซไฟนิดนึงแถมหมอแซมสปอยว่ามีความเป็นโนแลนด้วยเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าโนแลนแค่ไหนทีนี้ส่วนผู้กำกับเนี่ยคือพี่หนิงนะครับพี่หนิงก็จะคุ้นเคยกันแบบว่าจากงานของ Beyond Cloud หลายงานแล้วก็จะเห็นพี่หนิงเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยนะฮะงั้นเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าเพราะว่าจะฟังเพลงอะไรค่อนข้างจะงงเลยว่าเดี๋ยวกลัวจะหลงทิศว่าตกลงเนี่ยธีมของซีรีส์เรื่องเนี้ยมันจะไปทางไหนกันแน่แล้วมันจะมีให้เราวิเคราะห์แคะแกะเกาบ้างนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวพี่แฮมรู้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มตอนที่ดู react รอบแรกเพราะคิดว่าต้องดู2 รอบแน่นอนซีรีส์แบบนี้โอเคงั้นก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะทาง Beyond Cloud ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ4 minutes official trailer ครับไปเลยฉันว่าฉันต้องเตรียมยาดมไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะแบบมีภาพอะไร20 บวกหรือเปล่า View original Beyond Cloudผมมองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้4 นาทีมองเห็นอนาคตกท4เลข 4เคยเจอคนไข้ที่มองเห็นอนาคตล่วงหน้าแบบแม่นๆปะเขามีอาการเห็นเวลาในนาฬิกาเพี้ยนๆแล้วก็เห็นภาพที่ไม่เกิดขึ้นจริงบ่อยๆนี่คุณตามผมมาหรอเปล่าผมมาของผมอยู่แล้วเลิศโอ้อ้าวผมเคยเจอหมอมาก่อนเกรดเป็นไรบ้างเกรดที่นี่สวยดีนะนั่นดิอยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยนะแต่คงไม่ได้อะเมื่อความจริงอุ้ยโอ้ไม่อยู่จริงถ้างั้นก็อยู่ที่นี่ตรงนี้ด้วยกันก่อนภาพสวยมากเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เจ็ดจูบน้องเรียกว่าไงดีอ่ะที่โดนสุภาพจูบ
สุภาพไม่ได้แหละจูบบั้นท้ายของไบเบิลเหรอเฮ้ยเธอมันแบบเฮ้ยบ้าน่ะเอาขนาดนี้เลยเหรอโอเคไม่เกินจริงละไม่เกินจริงตรงที่ว่าทีมงานเขาบอกว่าพี่แฮมคือซีรีส์เนี่ย20 บทได้เลยมันถึงต้องมีแบบว่า South Trial นะครับ South Trial ก็คือแบบว่าเวอร์ชั่นที่แบบว่าดุเดือดเลือดพล่านรุนแรงขึ้นไปอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ดูในวิวได้นะฮะเนี่ยเขาบอกเลยว่าทุกวันศุกร์5:15ทางช่องวันต้อง5:15เพราะอะไรครับเพราะต้องเลท5 ทุ่มเนื่องจากว่าอะไรที่มัน18 บวก 20 บวกเนี่ยต้องไปอยู่เลท5 ทุ่มนะครับก็เลยต้องมาลงดึกนะฮะ5:15ทุกคืนวันศุกร์เริ่ม26 กรกฎาคมนะครับผมเป็นเวอร์ชัน South Trial เวอร์ชันเนี่ยก็คือเวอร์ชันที่ร้อนแรงแบบดุเดือดเนี่ยทางวิวเท่านั้นตายแล้วใจตุ้มๆต่อมๆเธอฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมช่องวันบอกว่าจะตัดออกไปเหลือแค่ไหนเนี่ย เธอมันต้องแบบถ้ามันเป็นขนาดนี้มันอาจจะตัดเยอะก็ได้นะโอเคงั้นลำดับเรื่องราวไปก่อนตัวอย่างนะครับตัวอย่างเนี่ยเขายังไม่วิเคราะห์แล้วกันเดี๋ยวขอไปดูแบบ slow motion อีกทีนึงแต่จะพูดข้อมูลที่ได้มานิดนึงก่อนเมื่อกี้เห็นตัวอย่างแล้วก็คือสุดท้าย4 minute ก็คือการมองเห็นเวลาล่วงหน้า4 นาทีเนาะแต่เราคิดว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่ามันต้องมีเกี่ยวกับการแพทย์ด้วยความเป็นหมอแซมเนาะซึ่ง4 นาทีที่เกี่ยวกับการแพทย์เนี่ยมันจะมีความหมายนึงคือเวลาเราแบบปั๊มหัวใจหรือว่าเวลาสมองของเราเนี่ยมันขาดออกซิเจนได้ไม่เกิน4 นาทีเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในภาวะใกล้ตายหรือภาวะโคม่าแล้วเขายังมองเห็นเวลาล่วงหน้าไป4 นาทีจังหวะนั้นมันจะเป็นภาวะในภวังค์หรือเปล่าอารมณ์แบบตัวเองใกล้ตายแล้วก็เห็นอะไรต่างๆล่วงหน้าไป4 นาทีทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตลอด4 นาทีเพราะมันมีจังหวะที่เรียกว่า great แปลว่าอาจจะดึงออกมาจากภวังค์ก็ได้หรือดึงออกมาจากอาการโคม่าก็ได้หรือดึงมาจากการปั๊มหัวใจให้รอดก็ได้ถูกปะปั๊มหัวใจเป็นเรียก great ก็ได้แล้วก็ดึง great ออกมาอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้อันนี้คือส่วนหนึ่งที่คิดนะมันจะมีความการแพทย์มาเกี่ยวเนาะงานว่าอะไรนะแต่คือบอกว่าเขาปรับบทใหม่เยอะมากเลยเพราะตอนแรกเขารู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไปแสดงว่าบทต้องค่อนข้างดูยากเรื่องของInceptionซึ่ง Inception เนี่ยก็คือการที่เข้าไปอยู่ในฝันซ้อนฝันจนไม่รู้ว่าฝันอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์หนึ่งที่อาจจะถูกดึงมาใช้เพราะฉะนั้นน่ะการเล่าเรื่องถ้าเล่ามันซับซ้อนไปก็อาจจะดูลำบากถูกป่ะฮะก็เข้าใจว่าคงมีการปรับอะไรให้มันดูซับซ้อนน้อยลงเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็จุดหนึ่งที่คิดไว้รวมถึงซีรีส์มีแค่8 ตอนเท่านั้นนะฮะผม8 ตอนไม่เยอะเลยมันเพราะ8 ตอนไม่เยอะเลยเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรมันน่าจะไม่มีอะไรเยอะในตัวของธีมหลักแต่พอรวมกับผสมกับเพลงที่เมื่อกี้ฟังไปมันคงจะเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะโดนฆ่าก็ได้ตัวเกรซหรือไบเบิลเนี่ยโดนฆ่าโดยคนที่ไม่หวังดีซึ่งเป็นแบบอาจจะเป็นรักเก่าก็ได้ก็ไม่รู้นะฮะอันนี้เก็บไว้ก่อนก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้รวมถึงนักแสดงที่มาในซีรีส์เรื่องนี้นะครับไม่ใช่มีแค่2 คนนี้เนาะเขาก็จะมีหลายคนเลยนะมี9 คนด้วยกันนะครับซึ่ง9 คนเนี่ยประกอบไปด้วยเจดนะครับผมไบเบิลถูกไหมครับผมมีน้องบาร์นะครับผมแล้วก็มีตัวนัตตี้เป็นน้องผู้หญิงเนาะแล้วก็มีฟูลไอซ์นะครับผมแล้วก็มีใครอีกบ้างมีน้องเจนะครับผมมีมิโอมีเจษนะครับผมแล้วก็มีจ็อบ9 คนนะครับผมที่จะออกมาในซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่าแต่ละคนมาในบทอะไรบ้างนะฮะเราจะเห็นในทีเซอร์เทเลอร์เนี่ยจะมีแค่ไบเบิลเจดนะครับผมแล้วก็บาสที่เห็นชัดๆนะฮะตัวละครอื่นแทบยังไม่เห็นเลยอาจจะมีน้องนัตตี้คนหนึ่งที่เห็นในฉากที่เป็นตัวเลข4 นาทีอยู่บนกำแพงอาจจะเห็นอยู่แค่4 คนที่ออกมาในตัวของเทเลอร์ก็จะมีนักแสดงประมาณนี้นะครับผมที่เราจะได้เห็นหน้าค่าตากันในซีรีส์เรื่องนี้ทีนี้มีอะไรอีกนะครับผมด้วยความที่ตัวซีรีส์เนี่ยได้ข่าวว่ามันเป็นแบบเวอร์ชัน South Trail แล้วก็เหมือนกับเขาพูดไว้ประมาณว่าซีรีส์เนี่ยมันมีซีนสำคัญที่ต้องใช้การแบบมีอะไรกันหรือการมีเซ็กส์ในการบรรยายเรื่องราวหรือการถ่ายทอดเรื่องราวหรือคำพูดสำคัญอยู่ในฉากที่มีเซ็กส์มันก็เป็นไปได้ว่าการถ้าคุณไม่สามารถจะดูเวอร์ชันทีวีได้แน่นอนถึงคุณจะเข้าใจสมมติเวอร์ชันทีวีต้องตัดออกไปเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูอันคัต
ในวิวด้วยนะครับผมเพราะวิวเนี่ยจะแบบทำให้คุณได้เก็บเนื้อหาครบถ้วนแน่นอนเพราะถ้าสมมติว่าเวอร์ชันทีวีเนี่ยด้วยความที่ถึงจะเป็น5 ทุ่มก็จริงแต่มันจะลงได้แบบไม่ทั้งหมดแน่นอนมันต้องมีการเบลอฉากออกหรือมีการตัดฉากทิ้งเพราะฉะนั้นถ้าเขาตัดฉากที่เกี่ยวกับการที่เขากำลังเล่าเรื่องด้วยเซ็กส์อยู่เพราะฉะนั้นน่ะมันจะไม่เข้าใจเลยนะถูกปะเราก็ต้องตามไปดูในวิวเพื่อเข้าใจนะครับผมเวอร์ชัน South Trail อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ว่าแฟนคลับทุกคนอย่าลืมนะครับผมไป Subscribe ทางวิวด้วยเพื่อจะได้ดูเวอร์ชัน South Trail นะครับผมที่จะออกมาทางวิวเพื่อดูย้อนหลังกันโอเคแล้วก็อย่างหนึ่งคือเวอร์ชันที่ดูเมื่อกี้จากตัวอย่างเนี่ยซีรีส์ออกมาเนี่ยไม่ใช่18บวกแน่นอนก็น่าจะ20บวกไปเลยบางตอนนะครับผมแล้วก็ไม่รู้มันจะมีความ20บวกทุกตอนหรือเปล่าแต่เข้าใจนะว่ามี20บวกทุกตอนแต่ไบเบิลกับเจดอ่ะมันจะออกมาแบบนี้ทุกตอนหรือเปล่าคิดว่าไม่สไตล์เนี่ยมันหลอกชัวร์ไอฉากอะไรวู้เซ็กซ์เซิร์ฟเวิร์บอยู่เนี่ยรู้สึกจะเป็นฉากเดียวกันทั้งหมดด้วยซ้ำเห็นปะคิดว่าอาจจะมีทั้งหมดนะอาจจะมี2-3 ซีนก็ได้แต่2-3 ซีนเนี่ยอาจต้องรอไปถึง EP 4 EP 6อะไรอย่างงี้ก็ได้ไม่มาต้นๆหรอกคิดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นน่ะรอไปก่อนฟีลลิ่งเหมือนตอนคินพอสไงโหเปิดตัวมาดูร้อนฉ่ามากใช่ปะแต่กว่าจะได้เห็นฉากนั้นโอ้โหรอไป EP 7 EP 8นู่นก็คิดว่าแบบเดียวกันนะครับผมก็จะให้ดูว่าคงอีกหลายๆ EP แต่คนอื่นที่จะมาก่อนอ่ะไม่แน่ฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าแบบว่าไบเบิลกับคนนั้นไบเบิลกับคนนี้ก่อนก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ตรงนี้ก็สิ่งที่น่าสนใจว่าอาจจะมี20บวกกับคนอื่นก่อนที่ไม่ใช่7ไบเบิลใครรอ7ไบเบิลอาจจะไม่ได้มา EP แรกหรือ EP 2แน่นอนน่าจะ4-5ก็ได้ประมาณนี้โอเคงั้นประมาณนี้เรื่องราวที่ได้แบบว่าพอจะได้ยินมาแล้วเรียบเรียงมาก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมทีเนี้ยต้องยอมรับว่าความเป็นหมอแซมแต่งเนี่ยเขาต้องเล่นกับเวลาอยู่แล้วพอมาเป็นแบบว่ามองเห็นอนาคต4 นาทีเนี่ยค่อนข้างว้าวอยู่แล้วก็ไม่คิดว่าเป็นแบบนั้นแต่พอรวมกับเนื้อเพลงของพี่ปานธนพรเข้าไปเนี่ยนี่เริ่มคิดแบบเฮ้ยมันจะเป็นเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่านะเดี๋ยวก่อนคิดไม่รู้แหละแต่เขาบอกให้เราเดาเพราะฉะนั้นเราจะไม่มาเดาแค่นี้แน่นอนเห็นแค่นี้แล้วมันเดาแบบมันไม่สนุกเดี๋ยวเรามาสโลว์โมชั่นดูด้วยกันดีกว่าดูไปพร้อมๆกันว่าพอมันสโลว์โมชั่นแล้วอะมันจะเป็นยังไงเราจะเห็นอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าแล้วค่อยมาคุยกันตอนท้ายอีกทีหนึ่งค่อยวิเคราะห์เก็บไว้ตอนท้ายเมื่อกี้พี่แฮมบอกข้อมูลหมดแล้วความวิเคราะห์จะอยู่ตอนท้ายนะครับผมค่ะติดตามกันต่อไปดูวิเคราะห์กันต่อแต่ก่อนอื่นจะไปเริ่มดูกันอีกรอบนึงอย่าลืมนะฮะช่องพี่แฮมกดด้วย Subscribe ให้ด้วยนะครับตอนนี้เห็นข้อมูลเนี่ยคือคนมาดูเนี่ย 70% ไม่ได้ Subscribe เลยฝากกดติดตามไปด้วยจะได้รอติดตามจะเจอกันตอนที่ซีรีส์ออนแล้วนะครับเพราะเรื่องนี้ reaction แน่นอนไม่พลาดโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูรอบ2แบบ slow motion เอาสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี4 เท่าเลยไหมสโลว์4 เท่าหรือสโลว์ครึ่งหนึ่ง2 เท่า2 เท่าแล้วกัน4 เท่ารู้สึกจะนานไปสโลว์โมชั่นไปจ้าพี่อาจจะสต็อปนะคะรอบนี้2 3 4อันนี้คือถุงใส่ศพหรือถุงทั่วไปเหมือนถุงเก็บศพเนาะเหมือนกระเป๋าทั่วไปมากกว่าขับรถมาเกิดอุบัติเหตุผมมองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้4 นาทีผมมองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้4 นาทีรถทะเบียนกท4เลิศเนาะเกรดไทม์4โอ้โหเฮ้ยชื่อเกรดกับชื่อไทม์หมอไทม์กับเกรดเวลาที่ดีที่สุดเหรอเกรดไทม์อย่างนี้เหรอแล้วก็4แอสตันมาตินนะฮะรอบก่อนก็แบบโอ้โหเล่นรถแพงกันทุกรอบมาลิฟเบอร์4นะฮะคุณเคยเจอคนไข้ที่มองเห็นอนาคตล่วงหน้าแบบแม่นๆปะลูกบิลเลียดเบอร์4เขามีอาการเห็นเวลาในนาฬิกาเพียนแล้วก็เห็นภาพที่ไม่เกิดขึ้นจริงบ่อยๆเขามองเห็นเวลาในนาฬิกาเพี้ยนแล้วก็เห็นภาพที่ไม่เกิดขึ้นจริงบ่อยๆไปต่อแล้วก็เดินชนกันนะฮะ
เดี๋ยวฉากนี้จะย้อนกลับถูก นี่ ไหม คุณตามผมมาเหรอ นี่คุณตามผมมาเหรอ เปล่า ผมมาของผมอยู่แล้ว อ๋อร้อนแรงมากค่ะวิอันนี้รอยสักไบเบิลอยู่แล้วใช่ปะไม่ใช่รอยสักที่มาในซีรีส์เนาะน่าจะรอยสักไบเบิลปะใช่ปะที่ขาเนี่ยที่เป็นทูริซัสเนาะอูรุตแล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไรอิงกัสเหรออ๋อก็เทพโลกิเทพเฟรย์ก็โหแต่มีทั้งทูริซัสแล้วก็อิงกัสแปลว่าต้องแบบเพิ่มความเป็นแมนเพิ่มปกปักพยานอันตรายใดๆแล้วก็อิงกัสก็คือความเป็นแบบสมบูรณ์พูนพร้อมใครรู้เรื่องรอยสักของน้องไบเบิลมาพูดด้วยนะครับผมทำไมเขาถึงสักเป็นอักษรรูนแบบนี้โอเคแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้หรอกเพราะว่าถ้าเขาสักอยู่แล้วโอเค ผมเคยเจอหมอมาก่อน ผมเคยเจอผมก่อนที่บาสเนาะยิงใครเมื่อกี้จะยิงใครไม่รู้อันเนี้ยเป็นเลข4 minute ในห้องนี้น่าจะเป็นน้องเนตตี้เลส ฉากนี้ทำให้รู้สึกว่าเขาอยู่ในภวังค์เขาอยู่ในอีกโลกหนึ่งหรือมิติคู่ขนาน เลสที่นี่สวยดีนะ นั่นดิ อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลย ภาพสวยมากอะสะท้อนแบบ นะ แต่คงไม่ได้อะ อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดแต่คงไม่ได้ แล้วก็มีล่มปลิวตื่นขึ้นมาเมื่อความจริง ทุกอย่างย้อนเวลากลับปึ๊บโอ้โหดีบาสเนาะโอ้โหดีนะเปิดภาพไปเดี๋ยวโดนติดเหลืองนะฮะมีอะไรกันในโซฟาถ่ายจากมุมสูงเธออันนี้น่าจะเป็นน้องบาสไหมบาสกับใครอ่ะบาสกับใครอ่ะผมแบบนี้บาสกับเจเจเหรอมีหนวดเนาะเธอสต็อปแบบโอ้ฉากเมื่อกี้ไม่ได้เลยจูบบรรทายคือไม่ได้เลยอ่านไม่มีอยู่จริงเมื่อความจริงอ่านไม่มีอยู่จริง ท่านนั้นก็อยู่ที่นี่ ตรงนี้ด้วยกันก่อน ถ้างั้นก็อยู่ตรงนี้ที่นี่ด้วยกันก่อน4 minutes ตายแล้วอ่ะถ้าถามว่าเทเลอร์บอกอะไรเรามากมายไหมไม่บอกเลยจ้ะปล่อยให้เรางงนะฮะแต่เท่าที่เห็นเขาเล่นกับเลข4เยอะเหมือนกันเนาะเขาแบบว่าถ่ายภาพคือแบบลิปเบอร์4รถกท4กไก่ทธง4นะฮะก็แปลว่าเกรดกับไทม์เพราะตัวละครของเจดเนี่ยชื่อว่าหมอไทม์นะฮะเราเห็นอะไรอีกนะครับผมเราเห็นรูปบิลเลียดเบอร์4พวกนี้ก็คือเบอร์4เอาเป็นกิมมิคของเรื่องนั่นแหละที่ต้องการสื่อว่า4 ทั้งหมดทีนี้จุดสำคัญของมันคืออะไรจุดสำคัญของมันคือว่าเรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะฮะจุดสำคัญของมันเนี่ยคือว่าตัวของไบเบิลในเรื่องเนี่ยขอพูดชื่อนักแสดงก่อนแล้วกันนะฮะตัวชื่อในเรื่องเนี่ยเก็บไว้ก่อนไบเบิลในเรื่องเนี่ยเขาพูดว่าเขารู้เวลาล่วงหน้าเห็นเวลาล่วงหน้า4 นาทีเราไม่รู้ความสามารถเนี่ยมาแต่กำเนิดหรือมาหลังเกิดอุบัติเหตุอันเนี้ยคือไม่รู้ว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุก่อนแล้วก็มันแบบเป็นเอฟเฟกต์จากอุบัติเหตุหรือเปล่าทำให้เห็นแล้วนะ4 นาทีหรือจริงๆแล้วเขารู้เรื่อง4 นาทีนี้อยู่แล้วอันนี้ก็คือมันต้องมีความแตกต่างกันแล้วทีนี้ไม่สนใจเก็บไว้ก่อนสนใจแค่ว่าเขารู้4 นาทีการที่เขารู้4 นาทีล่วงหน้าเนี่ยแสดงว่าเขารู้แบบไหนรู้แบบเห็นเป็นช่วงๆหรือเห็นตลอดเวลาถ้าเห็นตลอดเวลานี่ไม่หมายเห็นเป็นช่วงๆนะเห็นเป็นช่วงๆก็เดี๋ยวปิงแวบแล้วก็เห็นถูกปะอันนี้คือเห็นตลอดเวลาคือแสดงว่าจะรู้ตลอดเวลาว่า4 นาทีข้างหน้าจะเกิดอะไรเพราะฉะนั้นน่ะตัวเองก็จะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้และเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้หมดเลยเมื่อเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้หมดเลย
สิ่งที่เราเห็นก็จะไม่เกิด มันก็เลยตรงกับที่เขาพูดบอกว่าเมื่อความจริงไม่เคยมีอยู่จริงนั่นก็หมายความว่าที่เขาเห็นมันไม่เคยเกิดขึ้นถ้าเขาจะไม่ทำแบบนั้นต่อไปในวินาทีข้างหน้าต่อไปในนาทีข้างหน้ามันก็จะไม่เกิด4นาทีต่อไปเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่เราเห็นในซีรีส์อาจจะเป็นภาพที่เขาเห็นไปก่อนแล้วล่วงหน้าและเขาก็ย้อนเวลากลับมาเพื่อไม่ให้เจอกันหรือเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นแสดงว่าเราเคยเจอกันมาก่อนนะครับคุณหมอมันอาจจะหมายถึงฉากที่เขาวิ่งไปชนคุณหมอปึ้งแล้วกระดาษก็ปลิวและเขาก็ย้อนกลับมาเพื่อเขารู้ว่าถ้าฉันวิ่งไปฉันจะเจอคุณหมอแล้วชนแล้วกระดาษปลิวฉันก็เลยไม่วิ่งและฉันก็หลบคุณหมอพ้นหรือไปอีกทางหนึ่งแทนก็จะไม่เจอคุณหมอเพราะฉะนั้นพอมาเจอคุณหมอที่บาร์คุณตามผมมาหรอหรืออะไรก็ตามอาจจะเป็นเคสที่มาปรึกษาคุณหมออยู่แล้วตอนมาเจอคุณหมอจะบอกว่าผมเคยเจอคุณหมอมาก่อนครับคุณหมอจะงงเพราะว่าเคยเจอกันตอนไหนผมไม่เคยเจอคุณแต่มันเคยแต่เป็นการเจอในการเพื่อจะคอนเฟิร์มหมอว่าฉันเห็นเวลาล่วงหน้า4 นาทีนะให้หมอไปรักษาโรคฉันซิว่าฉันเป็นโรคอะไรงั้นการที่คนไข้เห็นเวลาล่วงหน้า4 นาทีแล้วเพิ่งจะมาหาคุณหมอนั้นหมายความว่าตัวละครไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่เกิดมันต้องเห็นจากเอฟเฟกต์อะไรเอฟเฟกต์หนึ่งเลยเป็นไปได้ไหมว่าผ่านโคม่ามาผ่านความเป็นความตายมาก็เลยมีพลังนี้และไอ้พลังเนี้ยมันเห็นตอนที่อยู่ในภาพนิมิตหรือเปล่าที่เจอเนตตี้นั่งอยู่บนเตียงแล้วมีเลข4แล้วตอนที่เลขเกรดมันคือจังหวะที่เขารถชนรถคว่ำไปแล้วสมองเขากำลังจะตายหรือเปล่าเพราะว่าสมองเราจะไม่ขาดออกซิเจน4 นาทีแล้วตายพอจะตายปุ๊บก็มีคนไปปั๊มหัวใจเขาขึ้นมาแล้วก็ทำเลขเกรดพอขึ้นมาปุ๊บในนิมิตของการที่เขาอยู่ในช่วงของการจะเป็นจะตายใน4 นาทีนั้นเขาเห็นตัวเลข4 นาทีบนกำแพงพร้อมกับแสงรูปเป็นเหมือนกับแสงที่สะท้อนบนเตียงเนี่ยเป็นรูปเหมือนกับนาฬิกาเต็มไปหมดเลยช็อตนั้นหรือเปล่าคือช็อตที่เขาได้พลังมาพอกลับเข้าร่างปุ๊บหรือกลับเข้ามาอยู่ในตัวเขาก็ได้พลังของการเห็นล่วงหน้า4 นาทีมาในจังหวะนั้นหรือเปล่าหลังจากนั้นเขาก็เลยเห็น4 นาทีล่วงหน้ามาตลอดก็เลยต้องมาปรึกษาคุณหมอไงว่าผมเห็นเวลาผิดเพี้ยนไปผมเห็นนาฬิกาผิดเพี้ยนไป4 นาทีที่ผมเห็นเป็น4 นาทีล่วงหน้าแล้วก็เป็นการคอนเฟิร์มคุณหมอว่าผมเคยเจอคุณหมอมาก่อนแล้วก็เล่า1 2 3 4ให้ฟังเพื่อคุณหมอเชื่อว่าคนนี้มันเห็น4 นาทีจริงๆว่ะหมอไทม์จะได้เชื่อแล้วหมอไทม์ก็อาจจะสนใจเคสนี้ก็เลยตามติดชีวิตคนนี้มาว่าชีวิตคนนี้เป็นอย่างไรแล้วก็มามีเรื่องสัมพันธ์กันต่อทีนี้ประโยคที่สำคัญคืออยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้นานๆเนาะไม่อยากให้เวลานี้มันหายไปเลยมันกำลังบอกว่าตกลงไทม์มีตัวตนจริงหรือไม่มีตัวตนจริงกันแน่แต่สำหรับเรามองว่าไทม์มีตัวตนอยู่จริงแต่เราไม่รู้ว่าไทม์จะตายหรือเปล่าหรือไทม์มีตัวตนอยู่จริงแต่ภาพที่เขาเห็นนะที่เป็นความสุขเขากับไทม์เนี่ยมันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยก็ได้แต่เขาแค่จินตนาการมันลงไปแล้วก็เห็นมันแบบนั้นซ้ำๆแล้วก็คิดไปว่าถ้าฉันทำแบบนี้มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็คิดซ้ำๆคิดซ้ำๆหรือเปล่าเราไม่รู้ความสามารถของเขาไงว่าแค่คิดก็เห็น4 นาทีล่วงหน้าหรือเปล่าเช่นพี่แฮมคิดว่าจะหยิบเมาส์พี่แฮมก็จะเห็น4 นาทีต่อไปว่าถ้าพี่แฮมหยิบเมาส์ตื้อๆ4 นาทีต่อไปจะเป็นยังไงหรือถ้าพี่แฮมคิดว่าพี่แฮมจะหยิบมือถือแค่คิดสมมติแค่คิดนะยังไม่หยิบนะแค่คิดว่าหยิบมือถือมันก็จะเห็นภาพของการหยิบมือถือออกไปอีก4 นาทีข้างหน้าหรือถ้าพี่แฮมคือเราไม่รู้ความสามารถเขาเป็นระดับไหนไงคิดอย่างเดียวหรือว่าต้องทำก่อนถึงจะเห็นถูกไหมเราไม่รู้เพราะฉะนั้นการที่เขาเห็น4 นาทีล่วงหน้ามันบอกได้ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำอะไรมันมีทางเลือกเยอะมากเพราะฉะนั้นมันทุกอย่างในความคิดที่มันเกิดขึ้นเป็นเส้นเวลาที่แตกแขนงกันออกไปมันไม่มีวันเกิดขึ้นจริงเลยเพราะเขาแค่คิดถ้าฟีลลิ่งแบบโนแลนก็คือฝันซ้อนฝันซ้อนฝันซ้อนฝันก็คือคิดซ้อนคิดซ้อนคิดซ้อนคิดโดยที่ทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นจริงและเราไม่แน่ใจว่าความสามารถมันบียอนไปถึงอะไรรู้ไหมบียอนไปถึงว่าถ้าเขาคิดว่าเขาคิดว่าเขาคิดว่าเขาคิดมันจะเห็นอนาคตไปเรื่อยๆเปล่าก็เช่นถ้าพี่แฮมคิดว่าพี่แฮมจะเดินไปทางนู้นแล้วพอพี่แฮมคิดว่าพี่แฮมเดินไปทางนู้นแล้วเนี่ยถึงจังหวะช็อตนั้นน่ะพี่แฮมก็คิดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เห็นเพราะอย่าลืมนะฮะความสามารถคือการเห็นล่วงหน้า4 นาทีถูกปะ
เราไม่รู้ว่าเขาเห็นวูบไป4 นาทีแล้วย้อนกลับมา4 นาทีหรือเปล่าแล้วก็อุ๊ยฉันจะไม่ทำสิ่งนี้ฉันจะเปลี่ยนแล้วก็เห็นไป4 นาทีวูบแล้วก็ย้อนกลับมาสิ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้หรือแบบนึงคือมันจะเป็นแบบไหนถ้าเขาคิดตลอดเวลาล่ะหมายความว่าแค่เขาก้าวขาก้าวหนึ่งในความคิดของเขาตัวตนของเขาในความคิดของเขาก็คิดไปอีกเหมือนกันก็บวกอีก4 นาทีบวกอีก4 นาทีแล้วก็เป็น4 นาทีซ้อนกันแบบนี้หรือเปล่าอย่างนั้นจะเล่ามันแต่กันมันจะยากไปหน่อยเนาะมันจะซับซ้อนไปงั้นวิธีการเล่าให้มันไม่ซับซ้อนเนี่ยมันก็หมายความว่าเขาอาจจะเล่าแค่เขาทำอะไรปุ๊บแล้วไป4 นาทีแล้วก็ย้อนกลับมาแต่พี่แฮมคิดเผื่อไว้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เขาชอบความแบบซับซ้อนไงอารมณ์แบบตอนจบ TSC ไงว่าทุกคนยังติดอยู่ในความฝันกินเสพยานู่นนี่ไปแล้วก็ทุกคนอยู่ในความฝันเมามาอยู่แบบนั้นก็เป็นไปได้ at the end มันจะบอกได้ว่าตัวละครอย่างเกรซเนี่ยติดอยู่ในความคิดตัวเองก็ได้คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเพราะฉะนั้นน่ะมันเลยเป็นประโยชน์ที่บอกว่าฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ไปตลอดได้มันอาจจะหมายความว่าเขาติดอยู่ในความคิดตัวเองก็ได้และเขาก็อยากอยู่ที่นั่นที่เขาจินตนาการไปตลอดกาลก็ได้แต่ที่เขาจินตนาการไม่มีอยู่จริงสักวันฉันต้องออกไปจากความคิดฉันเขาก็เลือกที่จะเอาตัวเองออกมาแล้วก็มาอยู่ในโลกของความเป็นจริงก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะติดอยู่ในการที่เขาคิด4 นาทีไปเรื่อยๆก็ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไม่รู้คือเวลาเขาฝันถ้าเขามีความสามารถของการ4 นาทีเขาสามารถฝันและเห็นอนาคตได้หรือเปล่าแล้วก็ติดอยู่ในภวังค์แบบนั้นไปเรื่อยๆได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้เป็นไปได้ว่ามันมีโลกซ้อนโลกอยู่ในนั้นคำว่าโลกซ้อนโลกเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่ว่าตัวละครอ่ะมีโลกอีกโลกหนึ่งเพื่อตัวเองจะหนีไปอยู่อีกโลกหนึ่งถ้าเปรียบของตอนโนแลนเนี่ย The Inception เนี่ยเขาจะมีลิมโบคือเมื่อคุณฝันแล้วอะแล้วคุณตกไปในลิมโบคุณจะไม่สามารถกลับมาได้อีกเลยคุณจะอยู่ในฝันไปตลอดกาลและนานเทอแล้วก็ตายไปแบบนั้นซึ่งไอตัวลิมโบเนี่ยมันคือการที่ว่าเขาเก็บความทรงจำที่แย่ที่สุดเขาไว้ในฝันนั้นนั่นคือภรรยาของเขาในเวอร์ชันใน Inception เนาะและภรรยาของเขาก็ออกมาในลิมโบถ้าเปรียบแบบนั้นคล้ายๆกันในบทความเป็น Inception หรือความเป็นหนังของโนแลนที่เวลากลับไปกลับมาเราจะเห็นว่าเขาเล่นกับเวลาเยอะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาในความคิดเขาในหัวของเขาเวลาที่เขาคิดอยู่แบบนั้น4 นาทีล่วงหน้าแต่เราไม่แน่ใจว่าเวลาข้างนอกมันเดินไปด้วยไหลผ่านตัวเขาไปด้วยหรือเปล่านะหมายความว่าอะไรหมายความว่าขณะที่ฉันพูดแต่จินตนาการอยู่ว่า4 นาทีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรมันไม่ใช่การหยุดเวลาทั้งหมดและคิดแต่เวลาข้างนอกยังไหลผ่านตัวเขาไปอยู่นั่นหมายความว่าอะไรไอ้ที่เธอมัวจินตนาการและคิดแต่ทุกนาทีมันยังหมุนไปข้างหน้าอยู่อะสมองของเธอและความคิดของเธอมันจะดีเลย์กับนาฬิกาข้างนอกหรือเปล่าที่เป็นนาฬิกาจริงๆนั่นหมายความว่า4 นาทีของเธอมันไม่มีอยู่จริงก็ได้เพราะเธออยู่แค่คิดแต่เวลามันไหลผ่านตัวเธอไปแล้วเช่นพี่แฮมคิดว่าพี่แฮมจะหยิบมือถือในอีก4 นาทีข้างหน้าแล้วพี่แฮมก็คิดอยู่แบบนั้นแหละคิดแต่เวลาตอนนี้ผ่านไปแล้ว4 นาทีระหว่างที่เรากำลังดูทีวีกันอยู่เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เป็นไปได้ว่าพี่แฮมอาจจะไม่ได้หยิบมันเลยก็ได้แต่เวลาผ่านไปแล้ว4 นาทีเหมือนกับเราก็ไม่รู้ว่าเขาติดอยู่ในความคิดแบบนั้นหรือเปล่าไงคล้ายๆกับการฝันแล้วฝันอีกฝันซ้อนฝันไปเรื่อยๆหรือเปล่าและถ้าเขาติดแบบนั้นน่ะมันเป็นไปได้ไหมว่าเวลาเขาเห็นในช่วงเวลาที่เขาเห็นในอนาคตอ่ะมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ไม่มีอยู่จริงอ่ะเข้ามาในความคิดของเขาตลอดเวลาเป็นเหมือนคนที่แทรกเข้ามาในความมองเห็นอนาคตของเขาอ่ะถ้าคนนั้นคือพี่เจดล่ะจะเป็นยังไงก็จะบอกว่าพี่เจดอาจจะไม่มีตัวตนจริงๆก็ได้อาจจะมีตัวตนจริงเป็นคุณหมอแต่ในความคิดของเขาอาจจะไม่มีตัวตนจริงๆหรือก็ได้เพราะมันเป็นความคิดที่แทรกเข้ามาอยู่ตลอดเวลาก็ได้หรือพี่เจดตายแล้วก็เป็นแต่ความคิดของพี่เจดเข้ามาจนเขาต้องเอาตัวเองออกมาจากความคิดให้ได้เพื่อจะอยู่ห่างจากเธอหรือเปล่าไม่แน่ใจทีนี้มาบวกกับเพลงพี่ปานบ้างเพลงพี่ปานเนี่ยมีความเป็นแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นล้างแค้นทำลายล้างกันเนาะมีความเป็นแบบเล่นชูว่าแบบว่าถ้าเธอทำลายฉันเลี้ยงเธอเหมือนงูพิษเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้างูพิษกลับมาเนี่ยฉันจะทำลายล้างมันตัวละครมันมีเยอะมากแล้วตอนที่ตัวละครบาสออกมาบาสดูเป็นตัวร้ายมากแล้วบาสก็ดูเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับตัวของไบเบิลด้วยและบาสก็มีอะไรกับเจด้วยในเรื่องเป็นไปได้ไหมว่าบาสคือแฟนของไบเบิลและบาสก็ไปเล่นชู้กับเจเป็นงูพิษที่ไบเบิลเลี้ยงเอาไว้เพราะไบเบิลดูเป็นคนรวยเนาะขับแอสตันมาตินและบาสอาจจะเป็นแค่เลขาส่วนตัวหรือเปล่าที่เคยเป็นแบบว่า
คู่นอนของตัวไบเบิลก่อนที่บาสจะไปแอบมีชู้เป็นเจเจก็เลยเหมือนเลี้ยงงูพิษเอาไว้และไอ้บาสนี่แหละก็หักหลังตัวของไบเบิลในการวางทำให้รถไม่มีสายเบรกอะไรก็ว่าไปทำให้รถมันคว่ำเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเล่นกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมไหมถ้าสมมติว่าสมรสเท่าเทียมมันมีเกิดขึ้นแล้วถูกไหมเราคิดว่าเขาต้องใส่อะไรมาแหละความเป็นหมอแซมความเป็น LGBTQA+ เขาจะเล่นกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมไหมว่าจริงๆแล้วตัวของบาสกับตัวของไบเบิลจดทะเบียนสมรสกันแล้วตัวของบาสต้องการหวังสมบัติจากไบเบิลก็เลยวางแผนฆ่าแฟนตัวเองเพื่อจะเอาสมบัติหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการกลับมาของไบเบิลรอบนี้เพื่อมาหาคนร้ายที่วางแผนฆ่าเขาหรือเปล่าแล้วก็ต้องการหาว่าคนร้ายคือใครโดยที่มีเจดร่วมด้วยกับการหาคนร้ายครั้งนี้หรือเปล่าที่จะช่วยตามหาความจริงพร้อมๆกับการที่ต้องหนีความตายเพราะก็การกลับมาของเขาไม่เป็นสุขแน่นอนเพราะมีคนหวังจะฆ่าเขาและต้องการปกปิดความจริงไม่ให้รู้ว่าใครคือคนฆ่าเขาคนแรกเริ่มจมูกบานแล้วเริ่มคิดเยอะแล้วความคิดมันเริ่มมาแล้วทีนี้มันก็เลยเป็นไปได้หลายอย่างนะเพราะด้วยความที่เป็นเพลงมันหนุนมีความเล่นชูกันมีความเหมือนแรงแค้นฉันจะจัดการแฟนเก่าของฉันจะทำลายล้างมันฉันเลี้ยงงูพิษเอาไว้เลยคิดว่าเป็นไปได้สูงมากเลยที่ตัวละครของไบเบิลจะเคยมีแฟนเก่ามาก่อนที่ไม่ใช่หมอไทม์หรือตัวของเจดเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือสิ่งที่น่าสนใจรวมถึงตัวละครอื่นๆอีกที่มาประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นนอกจากเป็นมีโอเป็นจ็อบนะครับผมเป็นตัวเจสนะฮะหรือจะเป็นแบบตัวฟูลไอซ์คือเขามีบทอีกแน่นอนซึ่งเราไม่รู้ว่าบทของเขาคืออะไรนั้นแต่ละคนสำคัญหมดแน่ๆเป็นตัวละครที่แบบเข้ามาแล้วมันต้องทำให้สำคัญกับตัวเรื่องแน่ๆ8 EP นี้พูดเลยว่า8 EP ที่เข้มข้นและอาจจะเดาทางลำบากด้วยนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเข้าใจว่า4 นาทีเนี่ยเป็น4 นาทีที่สุดท้ายถ้า4 minute มันจะกลับมาตั้งคำถามว่า4 minute คืออะไรมันอาจจะตอนจบมันจะถามมาทำให้คนดูงงก็ได้ว่าตกลงแล้ว4 minute คืออะไรก็ได้นะตกลง4 minute มีอยู่จริงอยู่ไหมการเห็น4 นาทีล่วงหน้ามีจริงไหมและ4 นาทีข้างหน้านั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามันมีจริงๆหรือเปล่าคำว่า4 minute น่ะหรือจริงๆแล้วเป็นแค่ภาพหลอนทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจากตัวละครของเกรซเองไม่รู้เลยสุดท้ายแล้วเกรซอาจจะเป็นอาการแบบคนที่วิกลจริตก็ได้ที่เห็นภาพหลอนทุกอย่างเองว่าเป็น4 นาทีแต่จริงๆไม่มี4 นาทีอยู่จริงแต่ตัวเองเชื่อว่าฉันเห็นแล้วก็เป็นอาการทางจิตแบบหนึ่งที่เห็นไปก็ได้ว่าเป็น4 นาทีคิดว่าฉันมีพลังมันอาจจะพลิกเราแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นไม่รู้เดาไม่ได้ด้วยความเทรลเลอร์แค่นี้บอกเลยว่าเดาไม่ได้แต่ถ้าที่พูดออกมาคิดว่าบทคงไม่หนีจากนี้แหละคงอยู่ในโทนนี้แหละเพราะว่าคิดว่าน่าจะพูดครอบคลุมหมดแล้วแต่แค่มันอาจจะมีอะไรเกิดก่อนเกิดหลังสลับไปสลับมาหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าเราจะเห็นว่าฉากที่เขาไม่มีความสุขกัน2 คนเนี่ยมันต้องเกิดหลังจากที่เขารู้จักคุณหมอถูกไหมเพราะคุณหมอเรามาเจอทีหลังแล้วก็การที่มันมีเซ็กส์กันอะไรแบบเนี้ยมันเป็นไปได้ว่าตัวคุณหมอเองก็รู้สึกว่าผูกพันกับคนนี้แล้วก็รักคนนี้เข้ามารักคนนี้ขึ้นมาแต่การที่เขาบอกว่าตัวเขาแบบว่าเราคงต้องออกไปจากตรงนี้แล้วมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาแค่จินตนาการช่วงเวลาความสุขกับคุณหมอเฉยๆก็ได้โดยที่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็ได้แต่จินตนาการแล้วจินตนาการอีกซ้อนไปซ้อนมาก็ได้แล้วตรงนั้นมันสุดท้ายมันต้องตื่นเราเห็นจังหวะที่เขาพูดประมาณว่าแบบเราคงไม่ได้อยู่ที่นี่ไปตลอดหรอกแล้วสักพักนึงก็เป็นแบบล่มตกใช่ปะแล้วตัวเขาก็ตื่นขึ้นมาฉะนั้นน่ะมันบอกมันอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวละครมันคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกโดยที่เหตุการณ์นั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็ได้ฮะแต่เราคิดว่าเป็นการตัดหลอกนะเป็นเหมือนกับแบบเราอยู่ที่ตลาดจึงอาจจะไม่มีอะไรก็ได้มันจะหมายความว่าจริงๆเราไม่ได้อยู่ในความฝันหรืออยู่อะไรก็ได้มันจะเป็นไปได้ว่าแค่บอกว่าสุดท้ายเราต้องกลับไปเคลียร์เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก็ได้เราไม่สามารถที่จะมาหลบลี้ภัยอยู่ตรงนี้ได้หรอกเราต้องกลับไปเผชิญความจริงก็ได้มันอาจจะแค่นั้นก็ได้นะเพลนเราจะคิดเยอะไปเองว่าที่เขาพูดประโยชน์นี้มันคืออยู่ในความฝันหรือเปล่าแต่เราจะเห็นว่าฉากที่อยู่ในจินตนาการของเขาอะในโลกคู่ขนานน่ะจะมีอยู่2 ฉากสำคัญนั่นคือฉากที่เขาเจอตัวเลข4ที่เป็น4 นาทีฉากนั้นฉากหนึ่งซึ่งเราคิดว่าฉากนั้นมีเสียงเกรดเรียกเขาอยู่แล้วว่าฉากนั้นคือฉากที่เขาได้รับพลังก็มีฉากหนึ่งคือฉากที่เจดเนี่ยอยู่ในห้องแล้วก็มีน้ำรั่วซึมแล้วก็เคาะประตูเพื่อจะออกไปเพราะฉะนั้นน่ะเป็นไปได้ว่าเขาเหมือนถูกขังอยู่ในห้วงเวลาหรือถูกขังอยู่ในห้วงอะไรสักห้วงหนึ่งมันเป็นไปได้ไหมว่าถ้า4 นาทีนั้นที่เขาเห็นน่ะแล้วมีคนที่
มาเห็น4 นาทีพร้อมกับเขามีคนที่แบบหมอเจดการที่เจดเป็นแฟนเขาหรือเจดนอนกับเขาหรือเจดมีอะไรกับเขาหรือเจดจับมือกับเขาอ่ะจะเข้ามาอยู่ในโลกของ4 นาทีด้วยแล้วถ้าอยู่ในโลกของ4 นาทีด้วยอ่ะใน4 นาทีนั้นน่ะในความคิดอ่ะเขาสามารถขังเจดไว้ในความคิดได้ไหมและให้เจดไม่ต้องลืมตาขึ้นมาอีกเลยและฉันจะไปจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวฉันเองและขังเจดไว้แบบนั้นคิดได้เยอะเนาะคือเราไม่รู้ว่า4 นาทีของเขาอ่ะมันเป็นลิมโบเหมือนที่พี่แพมพูดหรือเปล่าว่ามันคือห้องขังหรือเป็นห้องเป็นมุมความคิดนึงหรือเปล่าที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็สามารถจะเป็นโลกของจินตนาการที่มันไร้ขีดจำกัดได้อะเราไม่รู้ว่า4 นาทีนั้นมันไปได้แค่ไหนอ่ะแต่การที่ขังเจดไว้แบบนั้นอ่ะและภาพเป็นโทนเหลืองๆอ่ะมันเหมือนแบบมันไม่ใช่ภาพของโลกจริงอ่ะหรือสุดท้ายอาจจะเป็นโลกจริงก็ได้นะแล้วเลือกที่จะขังเจดไว้แบบนั้นแล้วเลือกที่เราตัวเองอ่ะไปเคลียร์เรื่องต่างๆด้วยตัวของเราเองโดยไม่ให้เจดเข้าไปช่วยเคลียร์แต่มันเห็นมีพวกน้ำหยดไงเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นโลกในความคิดก็ได้แต่ถ้าเป็นโลกในความคิดมันก็จะมีคำถามว่าแล้วเจดไปอยู่ในความคิดได้ยังไงมันก็เป็นได้2 อย่างคือมีพลังเชื่อมถึงกันแล้วไปอยู่ในความคิดหรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าเจดไม่มีตัวตนอยู่จริงบนโลกแต่เป็นคนแค่จินตนาการก็เลยขังเจดไว้แล้วเอาตัวเองออกมาแต่เราว่าอันหลังไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าด้วยความที่เราเชื่อว่ามีหมอเจดอยู่จริงๆและเป็นหมอที่รักษาตัวของไบเบิลเราเลยมองว่ามันเป็นไปได้ที่ตัวของเจดจะไม่มีอยู่จริงแต่มันอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเจดที่จินตนาการอยู่จริงนึกออกไหมหมออยู่จริงๆแต่ฉันไม่เคยมีความปฏิสัมพันธ์กับหมอเลยฉันแค่จินตนาการขึ้นมาจินตนาการจนสร้างตัวละครหมอขึ้นมาในพ่วงความคิดได้และตอนนี้ฉันก็เลยต้องขังเขาไว้เพราะเขาเข้ามาลุกล้ำความคิดฉันมากเกินไปแบบนี้หรือเปล่าฟิลเหมือนกับฝันแล้วฝันอีกอะเนาะที่แน่ถ้าเขาจะเล่นกับเวลาให้มันถึงที่สุดพี่แฮมก็คิดว่ามันอาจจะเอ็กซ์ตรีมไปถึงขั้นได้ว่าเวลาเราคิดหรือกระทำอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดเส้นขนานที่แตกออกไปหมายความว่าอะไรหมายความว่าในจังหวะเวลานี้ถ้าพี่แฮมหยิบมือถือ4 นาทีต่อจากนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งแต่จังหวะต่อจากนี้ถ้าพี่แฮมหยิบยาดม4 นาทีต่อจากนี้จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งแต่ถ้าพี่แฮมหยิบอะไรเลยพูดอยู่กับช่องแบบนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งแค่พูดมาเท่านี้มี3 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วถูกปะมันก็จะมีเส้นเวลา3 เส้นที่แตกกันออกไปที่มันเกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้น3 เส้นเวลาเนี่ยสิ่งที่มันจะปวดหัวคือว่าเขาอาจจะเล่าเส้นเวลาพวกเนี้ยในเส้นเวลาไหนเส้นเวลาหนึ่งก็ได้ที่มันเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันแล้วจะทำให้คนดูงงว่าตอนนี้อยู่ในเส้นเวลาไหนกันแน่หรือมันเกิดเป็นหลายเส้นเวลาเลยและเขาก็เล่าสลับเส้นเวลาด้วยเพราะเส้นเวลาทุกเส้นเวลาอาจจะมีผลเกี่ยวเนื่องกันหมดถ้าอย่างนี้ถ้าปลายทางไปจบที่เดียวกันหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าสุดท้ายแล้วคนหนึ่งจะต้องตายในอีก4 นาทีข้างหน้าหรือคนอีกคนหนึ่งจะต้องตายแน่ๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเขาพยายามจะแก้ให้คนนั้นไม่ตายอ่ะเขาพยายามจะเลือกทางทุกทางให้คนนั้นไม่ตายอ่ะทำให้เส้นเวลาทุกเส้นเนี่ยมันวิ่งขนานกันไปแล้วเขาก็เล่าทุกเส้นเวลาหลายๆเส้นพร้อมๆกันแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลยบอกตอนเนี้ยงงเขาก็ทำให้เรางงอยู่อันนี้ก็ทำให้คนดูงงตามไปด้วยเพราะนี่ก็วิเคราะห์เยอะเกินไปเขาเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเล่นกับเวลาแค่ไหนแบบเบาๆหรือแบบเอ็กซ์ตรีมแต่ถ้าอิงจากที่เขาพูดว่าโนแลนน่ะเราคิดว่ามีความซ้อนไปซ้อนมาซ้อนไปซ้อนมาจนถึงขั้นต้องปรับบทแน่ๆเพราะว่าเขาบอกมันซับซ้อนเกินไปซึ่งว่าตอนแรกอาจจะเป็นแบบนั้นมันอาจจะถูกลดลงมาให้หย่อนลงหรือเบาลงให้รู้สึกว่าเข้าใจง่ายขึ้นเพราะถ้าเป็นแบบพี่แฮมแบบเอ็กซ์ตรีมคือ3 เส้นเวลาเนี่ยเข้าใจยากเรามี8 ตอนเรากำลังจะเล่าเรื่องให้มันเข้าใจได้ง่ายๆและไม่เหนื่อยคนดูเกินไปเพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องของการแค่ว่าเห็นอนาคต4 นาทีแต่เห็นแบบเห็นซ้อนเห็นประมาณนี้มากกว่าซึ่งแบบนี้เราสึกว่ามันน่าจะเล่าเรื่องได้ง่ายกว่าแล้วก็อาจจะเห็นแล้วก็รีบไปแก้พอแก้แล้วก็เกิดเหตุการณ์ใหม่แก้อีกแล้วก็เกิดเหตุการณ์ใหม่อีกและทุกเหตุการณ์อาจจะพาไปสู่ปลายทางเส้นเดียวกันก็ได้เขาแค่อยากจะหนีปลายทางเส้นนั้นไม่ให้เกิดขึ้นก็ได้อาจจะเป็นปลายทางที่ใครสักคนหนึ่งตายหรือปลายทางที่ตัวเขาเองตายก็ได้เพราะนั้นก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีการแบบเป็นเราเนอะสมมติเรารู้ว่า4 ข้างหน้าเราจะตาย4 นาทีข้างหน้าแล้วคงจะแก้ทุกวิถีทางก่อน4 นาทีให้มันไม่ตายทำยังไงได้บ้างเราก็จะทำแบบนั้นก็ได้นะเพื่อจะเปลี่ยน4 นาทีในอนาคตหรือเขาจะเปลี่ยน4 นาทีว่าถ้าเขาเห็นแล้วว่ามันไปไกลขึ้นแล้วรู้ว่าสุดท้ายแล้วคนที่เขารักต้องตายเขาอาจจะย้อนกลับไปโดยที่เขาไม่เริ่มต้นความสัมพันธ์เลยก็ได้
ถ้าเขาสามารถเห็น4ซ้อน4ซ้อน4ซ้อน4ไปได้ไกลเรื่อยๆนะเขาอาจจะมีเลือกที่จะเริ่มมันเลยก็ได้เพื่อจะไม่เห็นคนรักตายในอนาคตฉะนั้นไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนเดาไม่ถูกนะครับผมแต่เขาก็ต้องการให้เราเดาไม่ถูกแหละเขาตัดมาแบบนี้ใครเดาได้ก็เก่งแหละพูดเลยตรงๆกราบต้องไปดูแหละว่า EP 1 EP 2แล้วยังไงมันต้องมี material ให้เราเห็นก่อนไม่งั้นมันเดาไม่ได้มันเห็นแค่เทรลเลอร์ขึ้นได้มันตัดหลอกไปหลอกมาได้มันแค่เล่นกับคนดูเท่านั้นเองอย่างพวกเราหรือเปล่าไม่นับอย่างพวกเราแล้วกันอย่างพี่แฮมแล้วกันเขาท้ามาแล้วก็ทำตอบแหละว่าเขาเขาอยากดูวิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์ให้เป็นแบบนี้ โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละไม่น่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้เนาะที่เหลือก็จะเป็นฉากแล้วพูดถึงเรื่องซีรีส์บ้างฉากสวยมากเหมือนกับดูหนังฟิล์มหนังภาพยนตร์อยู่นี่คือแบบสเกลเหมือนหนังซีรีส์หนังใหญ่อะหนังภาพยนตร์ไม่ใช่หนังซีรีส์แต่เป็นซีรีส์8 ตอนไงก็คือแบบโอ้โหใจกันตัดเต็มมากยับมากงานภาพสวยมากไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นงานภาพแบบเกรดดีมากนะครับผมฟีลลิ่งเหมือนแบบรู้เลยว่างานภาพยนตร์คลาวเป็นแบบไหนคืองานภาพเหมือนเราดูคินพอชอะงานภาพสวยยิ่งแบบว่าฉากที่แบบถ่ายจากโดรนหรือถ่ายจากข้างบนลงมานี่สวยทุกอันเลยฉากที่มีเซ็กกันแล้วถ่ายจากข้างบนก็สวยฉากที่กอดกันอยู่ในเรือถ่ายจากข้างบนก็สวยคือลมแบบสวยอ่ะแล้วก็เล่นกับคลื่นน้ำเล่นกับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสวยหมดเลยมุมกล้องการเล่นสีอย่างเงี้ยสวยมากๆอะไรเงี้ยคืองานภาพสวยมากทีมาถึงงานนักแสดงเราเห็นนักแสดงยังไม่เยอะเนาะแต่ต้องยอมรับว่าไบเบิลทำไว้ดีมากคือไบเบิลอ่ะเราไม่คิดตั้งแต่แรกด้วยซ้ำว่าเขาจะมาอยู่ในบทที่เป็นแบบเจดไบเบิลแล้วนี่มันคือเจดไบเบิลจริงๆนะมันไม่ใช่เจดไบเบิลที่เป็นความเป็นมิตรภาพแต่เราเห็นความเป็นไบเบิลที่มีความเป็นแบบเป็นตัวรับอ่ะเพราะเราเห็นเจนรุกในเรื่องอยู่แล้วไบเบิลเป็นรับเนาะแต่ความเป็นรับมันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นความเป็นสาวเนาะแต่ไบเบิลเล่นได้แบบอ่อนนุ่มอ่อนละมุนมากๆคือเป็นความแบบเป็นเกย์ที่อ่อนละมุนเป็นเกย์ที่มีความนุ่มนิ่มที่แบบมีโพของความที่ฉันเป็นรับจริงๆอ่ะซึ่งเราสึกว่าคือมันพลิกความเป็นไบเบิลมากต้องแบบตบมือให้ไบเบิลเลยว่าเราคือว่าเขาเก่งมากๆในฉากแบบนี้เนาะคือรู้สึกว่าทำให้เราเชื่อได้ในเทรลเลอร์อะรู้สึกว่าเฮ้ยเก่งอ่ะจริงๆเขาทำให้เราเชื่อตั้งแต่ตอนที่เราแบบดูเพลงของแบบว่าเกสโนวาไปแล้วนะนั่นคือเรารู้สึกว่าเขาทำให้เราเชื่อได้แล้วว่าเขาแบบมีความละมุนมีความหวานได้จริงๆอันนี้คือแบบพอเห็นมันรู้สึกว่าโอเคนี่แหละการพลิกบทครั้งใหญ่ของไบเบิลแล้วไบเบิลทำได้และเก่งมากๆและจากที่ดูในเทรลเลอร์เนี่ยเจดกับไบเบิลเนี่ยคือความรู้สึกคือเขาเข้ากันดีมากๆอ่ะคือความรู้สึกคือตัวไบเบิลเนี่ยคือเขาต้องกลับมาพลิกบทเป็นเหมือนกับคนที่ดูเป็นอีกบทหนึ่งใช่ไหมฮะขณะที่ตัวเจดก็มาเป็นรุกแทนอย่างเงี้ยความรู้สึกคือมันเป็นการพลิกบทบาทของไบเบิลไม่พอแต่เจดก็เข้ามาเติมเต็มในจุดนี้ให้มันแบบเป็นคู่กันที่สมบูรณ์แบบมากๆเราเห็นเคมีของเขาทั้งคู่ในตอน MV เกสโนวาสำหรับเรารู้สึกว่านี่คือเคมีที่แบบลงตัวมากๆแล้วพอเห็นในเทรลเลอร์นี้อีกทีก็คือเป็นการเน้นย้ำว่าเคมี2คนนี้ลงตัวจริงๆเหมือนเจดเป็นจิ๊กซอที่เข้ามาเติมเต็มให้เรื่องนี้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะฮะก็ต้องยอมรับว่า2คนเนี่ยน่าจะต้องแบบเปิดใจด้วยกันมากๆเลยถึงจะเล่นกันออกมาได้ขนาดนี้จริงๆเรายังไม่ได้เห็นอะไรเยอะกับการแสดงของน้องในซีรีส์นะแต่ดูจากตัวอย่างแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเลิฟซีนการสื่อสารผ่านสายตาอะไรต่างๆแล้วว่านี่คือแบบสุดยอดมากนี่คือแบบเธอแบบพูดเลยว่านี่คือแบบคู่ที่ล้ำค่ามากๆที่แบบว่าเห็นในเทรลเลอร์ตัวในซีรีส์เรื่องนี้นะฮะความรู้สึกคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบYou Beyond Cloud แบบนี่เป็นคู่ที่แบบ unsurprise มากคือแบบมันไม่ได้แบบมันแบบยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์อะครับผมมันไม่ได้แค่เซอร์ไพรส์เฉยๆแต่รู้สึกว่ามันแบบโหมันแบบเกินกว่าที่คาดไว้มากๆคือแบบสุดๆเลยนะครับแบบประทับแบบชมมากๆประทับใจมากรู้สึกว่าเป็นการหาคอมบิเนชันของ Beyond Cloud ที่มาเจอกันคู่เนี่ยระหว่างตัวเจกับไบเบิลได้ลงตัวมากๆนะฮะรู้สึกว่าแบบดีมากๆแล้วแถมเป็นแบบในการแสดงของเขาทั้งคู่อะรู้สึกคือแบบคุณเรื่องนี้แบบต้องจับตาดูเลยนะฮะเพราะรู้สึกว่ามันแบบมันน่าจะดีมากๆแทบจะทุกช็อตทุกซีนรวมถึงงานภาพงานต่างๆที่จะอยู่ทั้งงานโพสต์โปรดักชันต่างๆเราว่านี่คืองานแบบพรีเมียมคือเรารู้เลยว่าเขาต้องเต็มที่มากๆเขาต้องพยายามมากๆเขาต้องแบบว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากๆซึ่งเขารู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบมันต้องพยายามในทุกๆเวเพื่อจะทำให้เรื่องนี้มันเข็นออกมาจนสำเร็จได้แล้วว่าแบบทุกคนในทีมงานทุกคนรวมถึงนักแสดงต่างเหนื่อยมากๆกว่าจะได้เรื่องนี้มาเลยรู้สึกว่าสุดยอดจริงๆแบบว่าพอเห็นผลงานและภาพที่ออกมาแล้วรู้สึกว่าแบบต้องตบมือให้เลิศโอเคส่วนรอยสักบนขาเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันไม่ได้มีผลต่อซีรีส์เนาะแต่คิดว่าแต่น้องน่าจะสักอักษรรูนบนขาจริงๆเขาเรียกว่าการแบบว่า
ลงอาคมรูนนะไม่รู้น้องเขารู้หรือเปล่าแต่หนูไม่รู้ว่าน้องเขาสักเองด้วยหรือเปล่านะแต่ได้ยินเหมือนเคยได้ยินมาว่าน้องสักลายสักเองแต่ไม่รู้ว่าสักเป็นรูนเพิ่งจะเห็นวันนี้แหละว่าต้นขาเขียนเป็นรูนก็เป็นอักษรที่แบบทูริซาร์อย่างเงี้ยมันก็แปลว่าเหมือนกับแบบจริงๆมันเป็นคำไม่ดีนะทูริซาร์มันคือขวางหนามมันคืออุปสรรคกีดขวางเนาะแต่ถ้าเรามาใช้เป็นคำเหมือนคำพรหรือเป็นยันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยมันคือการยันที่ปกปักไม่ให้เจออุปสรรคต่างๆใดๆปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนั่นคือคำว่าทูริซาร์อีกอันหนึ่งก็คือเหมือนที่เขาสักจะเป็นตัวนี้ตัวอย่างนี้ถ้าตัวนี้ก็คือตัวของทูรุสอูรุสเนี่ยก็คือเป็นคำที่เหมือนกับแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความลำบากลำบนความยากเข็ญความแบบอุปสรรคต่างๆนานาความขยันหมั่นเพียรผ่านอุปสรรคมากมายจนถึงจะเจอความสำเร็จได้ซึ่งอูรุสเนี่ยเป็นความหมายที่ไม่ดีแต่การเอามาสักเป็นการลงยันอย่างเงี้ยเพื่อให้ความหมายที่ดีมันเกิดหมายความว่าไม่ถ้าเราให้เรามีความขยันมากขึ้นให้เรามีความมุมานะมากขึ้นให้เรามีความตั้งใจจริงมากขึ้นให้เรามีความแบบแข็งแกร่งที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ในความหมายของอันนั้นส่วนอีกคำหนึ่งน่าจะเป็นอิงกัสก็คืออักษรของเทพเฟรย์ก็คือเป็นตัวอักษรที่พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ความพร้อมความเป็นผู้ชายอันนี้เป็นความหมายดีอยู่แล้วนะฮะส่วนข้างๆกันเหมือนจะเป็นการ binding rune นะก็อาจจะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็น bind rune หรือเป็นอักษรเจอไม่แน่ใจว่าเขาสักว่าอะไรนะถ้าเจอก็เป็นการเปลี่ยนผ่านถ้าเป็นการ bind rune คำนั้นก็อาจจะหมายถึงความแบบอาจจะหมายถึงเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของการที่เปลี่ยนผ่านไปเพราะมันเป็นตัวอักษรของคำซิมันเป็นตัวอักษรที่เป็นอย่างนี้ฮะรูปธนูขึ้นแล้วก็มีสี่เหลี่ยมอีกรอบหนึ่งนะมันก็จะเป็นได้หลายความหมายมันเป็นอิงกัสบวกกับอีกตัวอักษรหนึ่งก็ได้เป็นการบายรูนคืออักษรรูน2ตัวผสมกันเราไม่แน่ใจคือมันดูไม่ชัดเลยไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่าอะไรแต่คือก็น่าจะเขียนสิ่งเวลาเราเขียนอะไรบนตัวเราหรือยันรูนบนตัวเราต้องการความหมายดีๆอยู่แล้วก็จะดึงความหมายดีของคำนั้นออกมาแม้คำนั้นจะเป็นคำที่ไม่ดีก็ตามโอเคพูดไปถึงเรื่องไหนเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยโอเคครับก็ประมาณนี้เนาะรู้สึกว่าแต่ละคนเก่งมากรวมถึงตัวละครอื่นยังไม่เห็นแต่เราเห็นความเป็นบาสที่ก็พลิกบทบาทเหมือนกันเราไม่เคยเห็นบาสเลิฟซีนขนาดนี้นี่ก็เป็นเรื่องแรกที่เห็นแบบบาสเลิฟซีนดุขนาดนี้นะผมฉากคือแบบมีฉากบาสหลายฉากมากมีฉากที่บาสจูบกับเจด้วยนะรวมถึงตัวเจดนี่โอ้โหพี่เจดพูดเอาไว้ตอนนั้นว่าการที่ผมมารับบทบาทเนี่ยผมคิดแล้วผมรู้ว่ามันมีซีน18 บวก 20 บวกเยอะมากผมโอเคที่จะเล่นเลยคือแบบโอเคจริงๆนี่มันคืออะไรคือฉากเพื่อแบบโอ้โหเธอจูบจะพูดอะไรกันจูบแก้มบั้นท้ายของน้องคือลมแบบเธอฉากนั้นคือแบบสุดคือไปถึงหูฉันไม่เอาจริงสุดมากคือไม่ค่อยคือจริงๆมันเห็นน้อยมากในซีรีส์ BL แล้วกันที่จะเล่นฉากกันระดับนี้แล้วนี่คือความเป็นแบบนักแสดงแบบเจดมาเล่นฉากนี้กับไบเบิลคือแบบเธอกำไรคนดูพูดอย่างนี้กำไรคนดูแล้วกันฉันยกให้เป็นกำไรคนดูแล้วกันคือความสามารถของน้องก็คือสุดจริงๆกับการที่มองนี่คือการแสดงถูกปะแต่ในมุมของคนดูก็คือกำไรสุดๆเหมือนกันพูดเลยและฉากนี้คิดว่าเอาลงช่องวันไม่ได้แน่นอนตัดทิ้งพูดเลยรวมถึงเขาบอกว่ามันจะมีฉากที่เขาต้องเล่าเรื่องด้วยการมีเซ็กส์ถ้าเขาเล่าเรื่องการมีเซ็กส์แบบพวกฉากแบบเนี้ยซึ่งเอาลงช่องวันไม่ได้เธอต้องไปดูในช่องวิวนะจ๊ะฉันขายของให้อีกอย่าลืมตามไปดูย้อนหลังในวิวเพื่อจะได้เห็นฉากการเล่าเรื่องที่เขาต้องการเล่าผ่านเซ็กส์จะได้เข้าใจพอในช่องวันเขาอาจจะโดนตัดทิ้งอาจจะไม่เข้าใจเปล่าก็อย่าลืมไปสมัครวิวเพื่อจะได้ดูนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละซีรีส์20 บวกทีมงานน่าจะปวดหัวอยู่ประมาณนึงแบบจุงคำหมับว่าฉันจะตัดยังไงดีฉันจะเอายังไงลงดีออนแอร์ตอนกลางคืน 5:15 แต่ไม่เป็นไรเชื่อว่าทีมงานทำงานพรีเมียมอยู่แล้วทำงานเกรด A ขาดแค่เรื่องเดียวเลยนักแสดงทุกอย่างดีโปรดักชั่นใหญ่โตขาดแค่เรื่องเดียวเลยว่าคนดูจะเข้าใจหรือเปล่า คนดูจะงงไหมคนดูจะคิดตามทันไหมไม่เป็นไรนี่เป็นพันธมิตรกับหมอแซมอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าหมอแซมจะเขียนซีรีส์ออกมาได้ยากแค่ไหนที่ผ่านมาที่เคยเรียกซีรีส์หมอแซมไปทุกเรื่องเนี่ยมันจะมีบางเรื่องที่ยากมากๆช่อง ATS Channel พี่แฮมรับหน้าที่อธิบายทุกช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าเธอจะย้อนเวลากลับไปกี่อะไรเดี๋ยวฉันจะมานั่งวิเคราะห์กับทุกคนแล้วก็อธิบายนะเพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้น
เคลมว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกเรื่องก่อนหน้านั้นคืออธิบายจนเหมือนคนดูชอบบอกอ๋อต้องตามไปดูกับพี่แฮมเพราะว่าพี่จะได้เข้าใจมากขึ้น หวังว่าเรื่องนี้จะไม่แบบนั้นนะหวังว่าเรื่องนี้จะดูง่ายกว่านั้นแบบทุกคนสามารถดูแล้วเข้าใจได้เลยนะครับผมจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์แกะเกาอีกเพราะพี่แฮมวิเคราะห์ก็ไม่ใช่ว่าถูกทั้งหมดหรอกก็คิดไปตามความคิดของเราเนี่ยแหละว่าถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่หน้างานตอนนั้นว่าใช่หรือไม่ใช่เอาแค่ความสามารถในการเดาอาจจะแบบว่าเป็นคนแบบดูซีรีส์เยอะดูหนังเยอะอาจจะเดาได้ประมาณนึงเดาเก่งเดาความเป็นไซไฟแฟนตาซีของเขาเก่งโอเคก็ประมาณนี้รอชมแล้วกันว่าซีรีส์จริงจะเป็นยังไงคือพูดเลยว่าเหนือเมฆก็คือยกความเป็นเหนือเมฆขึ้นมาจริงๆนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ยกระดับหลายๆเรื่องขึ้นไปแน่นอนคิดว่าเป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นเน้นย้ำกันอีกทีนะครับผมอย่าลืมติดตามแล้วกันกับเรื่องนี้นะฮะวันที่26 กรกฎาคมตอนที่1นะครับผมดูสดๆได้ทางช่องวัน31ช่วงเวลา 5:15 นาทีหลังจากนั้นมาตามย้อนหลังได้ในทางวิวนะครับผมก็ทุกคนก็สามารถติดตามกันได้กับเรื่องนี้นะ4 minutes นะครับผมก็เดี๋ยวตอนนั้นน่าจะเจอพี่แฮมแน่นอนนะครับผมไม่พลาดแน่นอนกับเรื่องนี้ส่วนวันที่ซีรีส์จริงมาเนี่ยเขามี first EP นะครับผมซึ่งเข้าใจว่าเขาจะให้คนที่ไม่งาน first minute วันนี้ได้ดู first EP หมดเลยถูกป่ะ300 คนแล้วก็น่าจะมีขายตั๋วเพิ่มอะไรก็ว่าไปซึ่งพี่แฮมไม่ได้ไปดู first EP ด้วยกันแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้พี่แฮมจะผ่าไหล่นะครับผมพี่แฮมจะไปผ่าตัดไหล่ตรงนี้จากอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นมาปีที่แล้วมันไม่ไหวละไหล่มันเอ็นมันขาดต้องผ่าไหล่เพราะฉะนั้นน่ะตลอด8 สัปดาห์ที่เรื่องนี้ออนแอร์พี่แฮมจะต้องห้อยแขนแล้วก็ react ซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยนะเป็นคนพิการตลอด8 สัปดาห์ก็หวังว่าทุกคนจะให้กำลังใจกันนะแต่จริงๆมีจ้างคนตัดไว้แล้วปกติตัดคนเดียวนะครับผมตอนนี้มีจ้างคนตัดเอาไว้แล้วว่าอยากจะลงให้ทันทุกคนดูนะครับแบบในวันเสาร์วันอาทิตย์เลยแบบนี้ทุกคนต้องได้ดูอย่างเงี้ยแล้วคิดว่า react เสร็จปุ๊บวันศุกร์เนี่ย26 กรกฎาคม26 กรกฎาคมตอนแรกอาจจะยัง react ไม่ได้เพราะว่าไปผ่าตัดต้องนอนพักโรงพยาบาล3 วัน EP 1อาจจะขอเว้นไปก่อนนะไม่เจอกันนะฮะเราจะเจอกันอีกทีคือ EP 1 ควบ 2ไปเลยนะครับผมแบบนั้นแล้วก็ตอนดูซีรีส์เนี่ยก็คือ1 ควบ 2เนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีคนมาตัดให้เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยแข่งดูซีรีส์ไปแล้วก็จะมีคนตัดให้เพราะฉะนั้นอาจจะมาช้านิดนึงนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับผมทุกทีพี่แอมจะมาเร็วมากเนาะแต่สำหรับช่วงเนี้ยสิงหาคมเนี่ย4 ตอนแรกพี่แอมจะมาช้านิดนึงเพราะแขนเนี่ยไม่เข้าที่มันอาจจะทำอะไรมากไม่ได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจด้วยโอเคงั้นน่าจะประมาณนี้แหละน่าจะหมดเรื่องพูดแล้วประมาณนี้นะครับกับ4 minute official trailer หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันกับที่ recap ครั้งนี้นะครับผมก็หากใครอยากเสริมเติมแต่งอะไรก็มาคอมเมนต์ข้างใต้แล้วกันนะฮะว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนดูแล้วอินไม่อินยังไงนะครับผมหรือจะไปวิเคราะห์กันต่อหรือจะแคปพี่แฮมไปลงด้วยก็ดีนะครับที่สำคัญอย่าลืมแล้วกันถ้าแคปไปติด hashtag ATS Channel ให้ด้วยหรือที่สำคัญใครจะดูจบตอนนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำคัญที่สุดนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่อง ATS Channel ด้วยนะครับผมติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าบ๊ายบาย